บนโซเชียลแชร์แนะนำท่าทดสอบโรคเส้นประสาทกดทับบริเวณข้อมือโดยการงอข้อมือ 90 องศาชนกันทิ้งไว้ประมาณ 1 นาทีคนที่เป็นโรคนี้จะชาเร็วมากแต่คนปกติจะชาถ้าทำนานเกิน 1 นาทีชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับอาจารย์ประจำภาควิชาออร์โทเปดิกคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ครับท่าทดสอบโรคเส้นประสาทกดทับบริเวณข้อมือที่เขาแชร์นี้ใช้ได้จริงไหมครับจริงบางส่วนคือการตรวจโรคด้วยท่านี้คือการตรวจโรค carpal tunnel syndrome ก็คือพังผืดที่หนาตัวขึ้นที่บริเวณข้อมือไปรัดเส้นประสาทมือการตรวจท่านี้ถ้าคนเป็นโรคภายใน1 นาทีหรือจะมีอาการชาหรือปวดมือตามเส้นประสาทที่ถูกกดเขายังบอกด้วยว่าคนปกติก็ชาหากทำเกิน1 นาทีจริงเหรอครับโดยทั่วไปถ้าคนปกติไม่มีอาการก็ไม่น่าจะมีอาการชานะครับก็คิดว่าตรงนี้ไม่ถูกต้องแต่หากพบว่าตัวเองเริ่มมีอาการผิดปกติแพทย์แนะนำดังนี้ครับอย่างแรกเลยก็คือต้องพักการใช้งานอันที่2ก็คือใช้ตัวอุปกรณ์ดามข้อมือเพื่อให้อยู่นิ่งๆไปช่วงหนึ่งอาจจะ 1-2 สัปดาห์แล้วก็ถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะต้องไปพบแพทย์แล้วการรักษาส่วนใหญ่ใช้วิธีไหนครับก็เริ่มต้นด้วยการทานยาแพทย์บางท่านก็อาจจะใส่ตัวดามข้อมือไว้อาจจะส่งทำกายภาพบำบัดเบื้องต้นแล้วถ้าพบว่ามีอาการแล้วไม่ยอมรักษานี่จะเป็นยังไงครับถ้าปล่อยไปนานๆตัวกล้ามเนื้อบริเวณตรงนิ้วโป้งจะรีบได้ก็ใช้งานไม่ได้ก็จะมีอาการอ่อนแรงของการใช้งานของนิ้วหัวแม่มือปกติอาการแบบนี้พบได้บ่อยไหมครับก็เป็นโรคที่เจอบ่อยมาตรวจในคลินิกทางโรคกระดูกและข้อค่อนข้างเยอะครับแล้วกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคเส้นประสาทกดทับข้อมือนี่มีกลุ่มไหนบ้างครับส่วนใหญ่ประมาณ 40-60 ผู้หญิงที่เจอบ่อยเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงกลุ่มที่ใช้ข้อมือซ้ำๆนะครับก็คือพวกแม่บ้านคนทำงานบ้านหรือผู้ใช้แรงงานที่ใช้กำลังข้อมือบ่อยๆก็จะทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นคนท้องก็มีความเสี่ยงเหมือนกันลักษณะเดียวกันจริงๆแล้วมีวิธีป้องกันการเกิดโรคเส้นประสาทกดทับบริเวณข้อมือไหมครับก็อย่างแรกก็คือเราก็ต้องดูกิจกรรมที่เราทำประจำวันว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันมีการใช้งานซ้ำๆเป็นระยะเวลานานหรือเปล่าถ้ามีแบบนั้นอาจจะต้องดีไซน์การทำงานให้มีการพักเป็นระยะเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงเพราะว่าพวกนี้สาเหตุของการเกิดก็คือการที่เราใช้มืออยู่ในท่าเดียวนานๆซ้ำๆอย่างตัวอย่างเช่นการกำพวงมาลัยนานๆใช้กำลังมือนานๆอยู่ในระยะเวลานานๆก็จะทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นก็ต้องทำไปสักพักต้องมีการพักเป็นระยะดังนั้นสรุปแล้วท่าทดสอบโรคเส้นประสาทกดทับบริเวณข้อมือที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับท่านี้เป็นการตรวจโรคเส้นประสาทกดทับที่เป็นข้อมือสามารถแชร์ในการตรวจได้ถ้าสมมติมีอาการปวดก็จะได้ไปพบแพทย์หรือระวังได้แต่ส่วนที่บอกว่าคนทั่วไปก็จะมีปวดด้วยคิดว่าไม่น่าจะถูกต้องการเปลี่ยนอิริยาบถเป็นเรื่องสำคัญเพราะถือเป็นการป้องกันโรคภัยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์การแชร์ข้อมูลสำคัญดังนั้นต้องมั่นใจก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์